ชินมีปีแต่กิปมขาดิงมิโซรัมสเตทชีมินิสตาปูลาดูออมาอินฮันทนนาเนเกรนีสเตทไรกอขพิอาซิน SSC ชาเมนินบังเต็งแกนนาเนียอามาซินซุงบังเต็งเปียงอิสราเอลin Lebanon ขังลำเฮบุลาอัมนามุนเต็งโดนาบอลยูเครน Foreign Minister Dmytro Kuleba มาปันมุนปันตอบดิ้งหลายขยาจีอากิปันตัวซุงทางกอลกำซุงทางและเลยตุงทางแต่แกนเขียนนาคงในดิ้งฮีตัวสุนทางกันเขียนนากงในมาสดิงอเมริกันกับเมลีแรนสเตียสติมบาคาเดนินีเนียกิบอลมิโซเดียไปมิโซรัมสเตทชีฟมินิสเตอร์ปูลาดูอมาเปซานีสติมบาคาเดนิลีนีอินเดียนาสเตียชินมีปีแต่ต่อกิมูคอมนาเนียชินมีแต่กิปุมขาดิงแกนนาเนฮีอินเดียนาสเตียอัมเชคอมมูนิตี้ไวฮอมนาต่อปูลาดูอมาเลชินมีปีแต่ CEBC เบียกินากิมุคอโมเฮียฮิกิมุคอมนาปันชินเปียงนากิปอลนาคเลขัดกิกา CSO กิปอลนาและ NGO กิปอลนาคเลขัดกิกากิปอลคอมาเซบคอมนาเตท่าห้อง5เซมนาดิ้งปูลาดูออมายปลางนาเนียชินสเตซุงบังอาท้าวตอยกิปอลนาตัวมมินขอปีคาซุงนงอนาอกิบังเลวท้าวตอยกิปอลนานีเลทุมบังกมาฮิกิปอลนาเตกิการซังกิปุมขัดนาและกิปอลคอมาเซบคอมนาเตอมซงนายเลวฮีจีนแกนนาเนลายฮีตัวบังกอมกาลาคเลขัดกิกาท้าวมุกิงานนาเลสิสันนายสันกิสวนาเตอมลาฮีมันินทาวายมาไม่ละมาฮิบังทูเตอาเปียงโลดิงกิดอบดิงกิสามฮีจีนแกนฮีตัวบานาเบสาการทรงชินสเตซุงบอยนาเตเลมตัวสักทีอเมริกันกัมซุงอัม CBC USA และ CBA เนียกิปันมิโซรัมสเตซุงอัมเซดวาโรปอลินซงอวัยฮอมเป็นกิมวกีจีนแกนฮีตัวคิดาฟิลันกัมบุลพัวCrisis Management Initiative CM กิปอลนายซงอินเดียคอมพิวเตอร์พาลนาต่อชินสเตซุงบอยนาเตเลมตัวสักดิ้งหันเจียมัวตุขเบลมาจงเสียมันกิปอลนาต่อกิมุคอมดิ้งอินเกมาเกียดินนิวเดลีคอปียกับไปเกียดิ้งฮีจินมิโซรัมสเตทซีเอ็มปูลฮัลดูอมาอินแกนนาเนฮีอเบซาจุลัยคาซงชิลังคาวซิล CVICNCC กิกาเสียมันไวฮอมนาต่อนิวเดลีคอปียกิมุคอมนามดิ้งจีฮิมาเลอาหังตอมต่ออันนี้กิเคนตัวบังหุนจังบอลเกียดิ้งจีกิเทโลฮิมาเลปูลฮัลดูอมาอินตุขเบียนิวเดลียเสียมันต่อกิมุคอมดิ้งอินกับไปดิ้งฮีจีอาฮีมันตุขาสุงอาฮีดิ้งอินกิวมาฮีปูลฮัลดูอมาอินเลยตุงกำแคมเปวินกำกินให้เตกิมาเลมีหิงเต้นกินให้โลอาฮีมันนิขันฮีจังกิวนาหน่วยขรากิวมคอมดิ้งอินนากินให้ฮีจินแกนนาในลาฮีสติมบาคาเดนินีอเมริกันกับเมลีเรนสเตียกิบอลอาซอมทุมเลขัดเวนามิโซเดียSomi Baptist Convention of America ZBCA President Ahisia Raven Pau Khan Khai Zong Vakhel Thein Mizoram State Chief Minister Polhal Dua Mata Zong Ki Mukha Muwa Ma Zong Ki Sai Kho Mo Hi Kolgam Sung Sang Lam Pai Ding Hilang Korean State Rai Ko Khopya Score Dia Ding Na Ki Sema Korean State Sunga Thai Nam Nading Amal Lang Thai Penin Na Ki Sem Ding Hi Jin Sani Setiba Kha Adeni Leni Loikaw Khopya Jin SSC Chairman Kalka Mang Pe Miang Lai In Pulak Na Nei Hi Tawbana Mai Kha October Kha Sung Korean Ni Sung Mimal Sim Na Gwar Zau Taka Ki Bol Thai Na Ding Scotty Lama Ki Pol Khama Sep Khop Ding Han Thon Na Nei Lai Hi Tua Kita Mai Kum Tul Ni Le Som Ni Langa Kuma Gambup Tel Pina Ki Bol Dinga Tulai ta giging hun lai taka hi manin hi hun sung me sung awak ding party te a ding lungmwa nam na ding kam sunga thai nam na ding na gi sema hi manin pipi te song khel kim ding han thon na nei be lai hi SSC chairman pensani sitimba kha de ni le ni loi ko khopia pai lai tak hun main ken diam ki pol na ten zale som ni to dona bolu hi chin tor sugam media te ki swak sak hi Ken dia bin zong SSC chairman gal ka mang pi miang lai loi ko khopia zin lai tak thao tang pi da dong na ki bol hi chin kip sakin pulang na nei hi gal ka mang pi miang lai loi ko khopia ta ka sa suma atun lai tak sale som ni thao tang pi to ki kap chiwa aliam chi tho ki sa hi ma le athwa la ki chen ni ki thei nai lo hi chin ken dia bin ken ni dona ki bol khit gal ka council loi ko khopi nai tanga fan lam ban dona bolwa Tuni Sitima Kha De Ninga Ni Jing Sanglam Janga Fan Lam Ban Dong Na Teom La Hi Chin Kenu Hi Himalaya Kalkav Council Telam Pan Hi Pai To Ki Sa Pulang Na Wom Lo Hi
ตุกาลกิปัลลามินซงกาลกามังปีเมียงไลน์ตามจีขอปีอาซินะตัวไลปันมอลตงมีท่าตัวกิปอลนาเอียวปอลคัดเตนลักษะกำสุงตึงะโดนากิปอลกิกตะดิงฮีจินปุลางนาเนฮีขัดแบบนี้สงีออเปอเรชั่นกิปันนีปันตุนฮีจังะMNDA เตียนเลเลเออินเชนสเตย์สงอมเลยตั้งตัมปีตักอลาคิดูอเบซาสอนนายเราคดินกาลกับคอนซิลินฮีมอลตงมีท่าตัวกิปอลนาเต็งงงตัดกิปอลนาจินจามเตวะตัวเคระเบซาสเตมาคาเดนิทอมนี้ตามเจียซินนาปันมอลตงมีท่าตัวกิปอลนาเตลักษะกำสุงตึงะโตเกียกนากิปันตดีงีจินกาลกับมังปีเมียงลาอินปุลางนาเนียฮีตัวบานามอลตงมีท่าตัวกิปอลนาปอลคดินตุไลตังเนมากำสุงอับยังบอยนาเตเมดบอลินกำเกียกดิ้งหันเจมัวอีปังอาหันจำหงตัดกิปอลนาเตโดเกียกดิ้งเกลนาคิเนคินิมาเลพิปีเตฮิวแมนเชลอินซักซามาฮีมานุนพิปีเตลัมปันซองกิดอบดิ้งเทสังนาเนียอเลมุนคัดเตโดเกียกนาคิปันดิ้งฮีจินแกนฮีเลยตุงชังลำสมโตลายดิ้งฮิแลงอิสราเอลกำสุงอาโรเกตังต่อหงกับเลบานอนขังละมาอมเฮบุลาเติมนาตาเกนมุนตึงโดนากิบอลีจินอิสราเอลไอเดียบินปุลางนาเนฮีเฮบุลาท้าวต่อกิบอลนาเต็นเลบานอนกำขังลำปันอิสราเอลกำสุงละมาโรเกตังสามกุกเลงาต่อหงกาบัวปอลคัดอิสราเอลหุยลำกิดาลนาซิสตัมเต็นกาบแค่อินปอลคัดมิปิอมเหล่านามุนาแค่จีฮีตาหุ่นไหลตั้งมันอิสราเอลฮามาสกามนาคอลดิงหลังนี้ว่าทุกิมนาบอลดิงอเมริกันอินซอลนาเนเกฮีอียิปต์กาตาเลอเมริกันอินอลังเนียกิกามนาคอลดิงฮันเจโมฮิมาเลทุกิมนาลายพาสุงะอิสราเอลกาลกับเตแคมเบกาซากามสุงปันไปเกซักดิงจีฮามาสเตงเงนาเป็นอิสราเอลอินซังโซโลฮีอิสราเอลไพรมินิสเตอร์เบนจามินเนตายาฮูอินกาซาเลอียิปต์คำกีติงะอิสราเอลกาลกับเตกิโกอิสวกดิงฮีจินเขาตะกินแกนนาเนฮีอเมริกันกำดังไวไซซุมาทุกนเทนาในมาเทียวมีลายซองกาซาอิสราเอลกับเตยกิโกอิสวกดิงเป็นอเมริกันลำปันซองกิลังปังฮีจีนแกนฮีตุกาลกิปัลลามีซองอิสราเอลกำสุงอิสราเอลกุมปีเตลำปันกาซาโดนาคอลดิงลงพงนาตองเห็ดนาเตอมฮิมาเลอิสราเอลพีเอ็มเนตายาฮูยินอิสราเอลกำสกูร์ติอาดิงไงสุนิโดนาคอลลวะฮามาสตาวตอกิปอลนาเตอมไลดิงอิสราเอลกมาดิงลุงวันนามโลดิงฮีจีนแกนินฮามาสแคมเปลเซียนสวาคิดดิ้งมันเข็นสันนาเนฮีไม่ละมุนาฮงเปียงเทดิงคาลกิโดนาเลไต้หวันวายาดรองเทกินักสัตเป็นตะดิงอฮีมานินเซนเลอเมริกันดรองออเปอเรชั่นลำกิเดมนาฮงเข้าไปเซมมีจิน SCM มีเดียอินสวกซากฮีตัวมหาสอนนายเลวคดินเซนกาลกับเต้นดรองตัมปิตักสังอินดรองออเปอเรชั่นโดดานดิงเลหุยลำกิดาลนาซิสตัมเตตกาลโดสินนานเนสตักินบอลูฮีกาลโดสินนาซาดูดรองเตเป็นอดังดรองเตตกิบังโลเนวมามาฮิมาเลกาลเตอมนาตาเกติงตังตกินกาบเทฮีจีนแซนนินแกนฮีแซนกุมปีเน CCTV มีเดียสวกสังนาฮีกาลโดสินนาเกจังดรองเตแซนมิปีกาลกับเปียเลอินอาซานนาอุนพาเลงกับนาทาวเตตกาบัวซาอาซอมลีปาร์เซนบังเบกสุเซโซฮีดรองเตเป็นกาลวันหอยเตตอลโลบังกับเคดิฮัมซาฮีจินอเกนนุมนาวฮีSouth China Morning Post สวกสังนาแซนินดรองกาลวันหอยเตบอลเกตกอมมาอุนฮีดรองลาวัยนาปันกิดาลนาซิสตัมเตซงบอลูฮีจีนแกนฮีอลังคาราอเมริกานิซงดรองลาวัยนาปันกิดาลเทนดิงลัมปีทักเตซงโอฮีจินอินเทอร์เน็ตเว็บไซต์ตอมเตะกิสวกสักฮีอเบซาวกาชคาซุงโปรซีดิ้งเว็บไซต์ตุงอเมริกันดรองลาวัยนาปันกิดาลนาดิงลัมปีทักซงวัวบัดเจ็ตอะตอมเทเป็นต่อบอลดิงแคลนาในฮีจีนสวกสักฮีตุลายตักยูเครนกาลกิโดนาดรองเตกินักสันมาไมต์กาลกิโดนามุนเตงอาเกียเทนดิงแคมรากิทรดรองเตกินักสัตเป็นฮีอะตอมนาดิงินยูเครนกามีคำตอมต่อกิซอมนามากายฮีกำดังไวไซปีดิเมโทรโกเลบาเป็ดซานีสติมบาคาเดนลีนีอามาปันมุนปันตอบดิ้งหลายเปียกนาในฮีจินเอปีอินสวกสักฮียูเครนกุมบีกิปอลนากิพวนกิเกกมาฮิบังอินอามาปันมุนปันตอบดิ้งหลายเปียกนาในฮีอินอาหังกิเทโลฮีจินเอปีโยสินสวกสักหลายฮีกุมซอมนิเลกุมทุมาพาเดเมโทรโกเลบาอามาปันมุนปันตอบดิ้งหลายเปียกนาโตกิไซ
ยูเครนลวดดอตังมีเต้นมีติงบอลดิงจีทูกิสาฮียูเครนกากิโดนากุมนิลังบังอาซอดคิดยูเครนกุมบีกิปอลนาสุงาฮีสังกิปุมขนามซองนาดิงกิปวนเคเกกดิงฮีจีนยูเครนประธานอเบซากาส่งปลางนาเนคิดยูเครนกำลังไวไซดิเมโทรโกเลบาฮิบังอินอามาปันนุนปันตอบดิ้งลายอคิยาฮีโกเลบาเปยูเครนกำส่งทุบยังแต่แคมเปกำตอมตุงอาโกเซเลสกีคิดาอามาเปอันนี้นาฮียเซเลสกีส่งบังมาแกนนาในนายโลฮีZTV ทางพยายมัลขัดกิมตุงอาลุงดำนาทวงโกอุงนิสิมทุตังเตยเทกิมนาดิงนะ ZTV Facebook ไลน์มา YouTube Channel แต่อันนงสับกิมนาดิงอนกิซอนฮีลุงดำ